นี่คือการมาเกาหลีครั้งที่ 9 ของเราไม่รู้ว่ามันมากพอที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นไกด์ได้ไหมแต่ครั้งนี้จะขออาสาเป็น K-Culture Guide ให้เพื่อนๆที่แทบจะไม่เคยรู้จักประเทศเกาหลีเลยบางคนอาจจะไม่เคยมาเที่ยวที่นี่แม้แต่ครั้งเดียวด้วยซ้ำแต่เราจะพาเขาไปเที่ยวและเชื่อเถอะว่าไม่ว่าใครถ้าได้ลองเปิดใจสักหน่อยเกาหลีอาจกลายเป็นประเทศที่คุณหลงรักโดยไม่รู้ตัวคาดหวังอะไรกับการมาในครั้งนี้ช้อปปิ้งค่ะแต่ความจริงแล้วเกาหลีเนี่ยมีภาพจำมากมายในทริปนี้เราอยากจะพาทุกคนไปดูรากฐานที่ทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นและหล่อหลอมเป็นเกาหลีในปัจจุบันรอบนี้เราเดินทางเข้าเมืองด้วยรถบัสนะคะพี่ดาวผู้ร่วมทริปพร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะจริงๆไม่ได้มาแค่พี่ดาวนะมีอีกนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เนยสวัสดีค่ะอะไรเลยไหนใช่ถูกต้องใช้ได้จากรากเก่าที่ยังเติบโตเกาหลีไม่ใช่ประเทศที่วิ่งหนีอดีตแต่กลับเลือกพกอดีตติดตัวแล้วต่อยอดเช่นวัดโบราณที่อยู่ในโซลและยังคงตั้งอยู่ท่ามกลางตึกระฟ้าหรือการใส่ชุดฮันบกโดยส่งเสริมให้สามารถใส่ชุดฮันบกแล้วเข้าวังได้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นการส่งเสริมให้ชาวต่างชาติเนี่ยอยากจะซึมซับวัฒนธรรมของเกาหลีสิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นว่าเกาหลีเนี่ยเชื่อว่าวัฒนธรรมไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลังแต่ถูกใช้สร้างปัจจุบันเป็นยังไงบ้างฮะกับการมาเปิดประสบการณ์วัฒนธรรมเกาหลีการใส่ชุดฮันบกสนุกค่ะปกติชอบแต่งตัวอยู่แล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่โตมาเนี่ยซึ่งได้ใส่กระโปรงสูงๆแล้วเป็นครั้งแรกที่มีคนแต่งตัวให้เราด้วยนะใช่คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์เนี่ยกระโปรงนี้มันใส่ยังไงนะที่จริงมันเป็นชุดข้างในใส่มาตั้งแต่ข้างบนโดนรัดไปฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องกลัวว่ามันจะตกได้หรือสุ่มมันจะแบบหุบลงเดี๋ยวขอให้ดูเต็มชุดอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วเราก็ไปเต้นฟามิโก้ได้เลยสุดยอดเข้าวังต้องมีพาสปอร์ตหรือว่าซื้อตั๋วไหมคะเข้าวังเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามาแบบธรรมดาเราซื้อตั๋วนะแต่ว่านี่เราใส่ชุดฮันบกกันอยู่นะคะเราสามารถเข้าวังได้ฟรีทุกที่เลยค่ะทุกคนแต่อีกหนึ่งข้อที่ควรจะรู้นะคะคือการเช่าชุดฮันบกนะคะเช่าที่อยู่ใกล้ๆวังค่ะไม่ต้องไปเช่าไกลนะคะไม่งั้นเราต้องกลับไม่ทันด้วยแล้วก็ต้องเดินทางด้วยนะเพราะฉะนั้นเลือกร้านที่อยู่ใกล้ๆวังได้เลยค่ะทุกคนคือคิดว่านะคะทุกคนใส่ชุดฮันบกเนี่ยใครก็สวยได้เพราะมีความคิ้วน่ารักค่ะแล้วก็คุณไหนก็ใส่แล้วก็คิ้วสุดยอดการใส่ชุดเนี่ยต้องแน่นๆค่ะไม่งั้นจะเกิดเหตุนี้ค่ะเมื่อคุณหลุดกลางทางต้องให้เพื่อนผูกให้ค่ะยังไม่ได้ถึงแล้วค่ะช่วยว้าวอันนี้น่ากินจังเลยทำไมมันดูเฟกจังวะทำไมมันดูเฟกจังค่ะไปเราไปกันเถอะแต่ทุกคนรู้ประวัติของวังนี้หรือเปล่าว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรคือมันเป็นวังที่พระเจ้าที่ชื่อว่าชองโจเป็นคนสร้างขึ้นมาเพราะว่าเขาจะมาพักตากอากาศแค่นั้นเลยกังวลเหรออย่างนี้อะไรประมาณนั้นนี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ฮวาซองแฮงกุงที่ซูวอนนะคะกำลังจะเข้าไปดูข้างในกันและที่นี่นะคะที่วังเนี่ยวังชื่อวังอะไรนะคะซูวอนชื่อวังแฮงกุงค่ะฮวาซองแฮงกุงแห่งเมืองสวอนค่ะซึ่งเป็นเหมือนพระราชวังฤดูร้อนมาพักช่วงที่แบบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดประวัติศาสตร์ก็คือที่นี่มีบุคคลสำคัญนะคะอยู่ท่านหนึ่งนั่นก็คือแดจังกึมค่ะทุกคนแดจังกึมค่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็คือพานักท่องเที่ยวใส่ชุดฮันบกมาถ่ายรูปกันที่วังฮะคุ้มมากปัญหาเดียวค่ะต้องมาร้อนปัญหาเดียวคือร้อนโอเคแต่ถ้ามาเป็นเธอก็มาหน้าหนาวน่าจะดีค่ะรสชาติชีวิตที่มากกว่าอาหารเกาหลีไม่ได้มีแค่กินบุฟเฟ่ปิ้งย่างอย่างเดียวแบบที่เรารู้กันแต่ทุกมื้ออาหารคือการเชื่อมโยงถึงบ้านครอบครัวและมิตรภาพตั้งแต่กิมจิที่เป็นจิตวิญญาณของโต๊ะอาหารไปจนถึงความจริงจังกับการดื่มที่บ่งบอกถึงเรื่องราวของสายสัมพันธ์อาหารเกาหลีจึงไม่ใช่แค่สิ่งที่เข้าปากแต่คือวิธีการใช้ชีวิตเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการกินอาหารที่ถูกต้องนะฮะโอเค
กลิ่นน้ำจะใส่น้ำนะคะ โอเคเอาน้ำนี้โอเคเข้าไปอีกทีหนึงเพื่อให้มันออกมาเป็นเหมือนข้าวต้ม ไม่ออกเลย ต้องมี หรือแช่ไว้ก่อน ค่อยเดี๋ยวมันก็ออก แช่ไว้ก่อน นี่ ต้องแงะเป็นยังไงบ้างคะมักกะหรี่รอบนี้ น้ำในหม้อยังอร่อยเลยนะคะ น้ำซุปอร่อยดีมากเลยค่ะ ดีใจมากได้มากินอาหารเกาหลีที่ไม่ใช่แค่ปิ้งย่างนะ อันนี้เป็นชื่อใหม่ที่ร้านเสาซดนะคะซดครับอร่อยมาก แล้วก็มีหลายหน้าด้วยร้านมีหน้าปลาหน้าสเต็กหน้าหอยหน้าปลาไหลก็มีเหมือนกันแล้วหมูก็มีเราแบบว่าต่างคนนี่คือเลือกคนละหน้าเลยได้ชิมทุกอย่างอร่อยมากเลย ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ในร้านอาหารนะคะที่เป็นเมนูที่มันเริ่มหากินยากแล้วนะคะก็คือร้านซัมเกทังค่ะ อันเนี้ยมันเหมือนไม่ใช่อาหารเกาหลีที่เรารู้จักมากรู้สึกว่ารู้จักเกาหลีแต่เฉพาะเป็นย่างอันนี้มันดูลึกขึ้นลงไปอีกเรื่อยๆ จากอาหารพื้นฐานสู่รสชาติชีวิตของคนเมืองที่เปลี่ยนเร็วไม่แพ้เทรนด์โลก ตอนนี้เราเดินอยู่บนถนนเส้นหลักในซองซูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกกับการมาซองซู ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ มีอะไรเต็มไปหมดเลย คนก็เยอะมาก เรามาเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วด้วยกันเนาะตอนนี้คือเปลี่ยนไปเยอะเลยอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ร้านเยอะมาก มีช็อปเยอะมาก ๆแล้วคิดว่า ร้าน พวกช็อปที่เกาหลีมันโดดเด่นยังไง มีความแตกต่างหลากหลาย มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีดีไซน์ที่น่ารัก เนาะคือเขาหากิมมิกอะไรมาแบบให้เราได้ทำได้เล่นแบบเก่งมากๆเลย พี่ดาวได้ข่าวว่าเรามาซองซูตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดตอนนี้ฟ้ามืดแล้วสรุปโดนไปกี่ร้านแล้ว คือนับไม่ถ้วนนะคะ ที่เรา อ่า ได้ดูแต่ว่าวันนี้ที่จะมาขอพูดตอนนี้เนี่ยก็ อ่า คือนี่ร้านลมแอน อ่า ตอนแรกกะว่าจะไปซื้อที่โอลิฟยังแต่เรา โอเค เจอหนึ่ง เจอ ใน ช็อป โมโนแฟกชิปเนี่ยก็ต้องเข้าไปสักหน่อย อืม ก็โอเค คิดถูกแล้วที่เข้าไป เป็นไง เราก็ซื้อ1อันแหละเพราะว่าเราก็ซื้อลิปมาหลายอัน ซื้อปุ๊บเราก็ใช้เลยแล้วก็มันยังไง มันดีจริงๆแบบที่เขาว่าไว้ ว้าว แล้วก็ลด 20% ด้วยนะตอนนี้ แต่ช่วงนี้ทุกร้านมีโปรหมดเลยเนาะ ใช่ใช่ถือว่ามาในจังหวะที่ดีมากที่สำคัญก็คือช้อปปี้เอ็กซ์เพรสข้างในคือดีมาก รู้สึกว่าแบบทันสมัยเราได้มาดูแบบว่ารีเทลอะไรเทคโนโลยีใหม่ๆของเขาจริงๆเพราะตอนแรกเราก็เห็นของวางเรียงใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาของได้ยังไงถามพนักงานเขาก็บอกว่าให้สแกน QR code ข้างๆสินค้า ไหนอะแบบนี้เหรอ ไม่ค่ะมันจะมีเป็นแท่นวางอยู่ อ๋อ เนี่ย โอเค มี QR พอเราสแกนปุ๊บมันก็เหมือนเป็นช้อปปิ้งหน้าช้อปปิ้งออนไลน์เลย อ่า เราก็จะซื้อกี่อันแล้วก็สแกน โอเค ทันทีที่พร้อมจ่ายแล้วก็กดคลิกพร้อมจ่ายปั๊บ อืม คำสั่งก็จะส่งไปที่ตรงหน้าต่างที่มีพี่มีน้องพนักงาน แล้วไป ยืนรอ จ่ายตังค์ อยู่ ตรงนั้น แล้วเราเอา QR code ไปจ่ายตังค์ อ้าวลิศ จ่ายเสร็จปุ๊บเขาก็เอาของให้เลยแพ็คเสร็จเรียบร้อย ก็ไม่ต้องไปรอหยิบของหยิบอะไร ไม่ต้องรอไม่ต้องคุณค่าเอาชิ้นนั้นคุณค่าเอาชิ้นนี้ ถือตะกร้าให้เมื่อย ไม่ต้องเลยเปลี่ยนใจไม่เอาก็ ก็แค่แคนเซิล หยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็คลิกเอาตะกร้าออกคลิกเอาตะกร้าออกอยากเพิ่มก็คลิกเอาตะกร้าเข้า อยากเพิ่มชอบรุ่นไหนอยากเพิ่มสีก็คลิกเข้ามาเลยเหมือนเราช้อปปิ้งออนไลน์แต่ว่าเราได้เห็นของจริงๆ ต่อหน้าต่อตาตรงนั้นเลย แล้วในร้านเขาก็แต่งสวยด้วยใช่ป่ะ เป็นสี แบบ ชมพู มีแบบ แน่นอนและที่สำคัญคือการดิสเพลย์ร้านนี้ก็ประทับใจมากปกติเราจะเห็นลิปเนี่ยลิปแบบแมทก็วางด้วยกันลิปแบบกรอสก็วางด้วยกันทิ้งก็วางด้วยกันแต่นี่แยกเป็น personal color แยกเป็นเฉดทุกหรือแยกเป็นเฉดถ้าตัวแกงนี้เป็นโต๊ะนี้เป็นเฉดสีส้มเขาก็มีเลย
มีทั้งทิ้นมีทั้งกลอสมีทั้งแมตต์ ทุกอย่างที่สีส้ม เฉดส้มออก ก็ดี น้ำตา นะ ล ไม่ต้องเดินไปหา ถูกวางด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสาวสีชมพูใช่ไหมก็วางด้วยกัน ทุกอย่างสีชมพูอยู่ตรงนี้หมดเลย ใช่หรือว่าเป็นแบบพวก เลิศนะ สีแดงเข้มสีอะไรเงี้ยก็วางด้วยกัน อืม เราก็เรียงตามมันได้เลยก็สะดวกดี ว้าว อื มาก ม ในไทยไม่มี เออ ในไทยมันยังไม่มีเธอเนาะ อาจจะยังไม่เคยเจอ โอเคอาจจะยังไม่เคย เรา เจ ก็ อ เป็นครั้งแรกเราก็รู้สึกประทับใจ ว้าวโอเค แต่มันยังไม่จบ ยัง เดี๋ยว ไม่ เรา จ ไป บ เดี๋ยวเรายังมีไปอีกที่หนึ่ง นั่นก็คือ เดี๋ยวรอดู จบแล้วนะคะสำหรับภารกิจพาเพื่อนเปิดประสบการณ์ K-Beauty นะคะ ซึ่งนอกจากจะพาเพื่อนมาสัมผัสประสบการณ์แล้วตัวเองก็ได้สัมผัสประสบการณ์ด้วยแต่ดูค่ะ ไปหมดรายการค่ะ เท่าไหร่คะ หลายแสน โอ้โห หนักหน่วงอยู่ค่ะ นี่ หนักสุด เยอะสุดค่ะ เพราะว่าซื้อมาร์กเยอะ ของซื้อของหนัก โอเค คิดว่าได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย จาก tradition สู่ trend เกาหลีคือประเทศที่เอาของเก่ามาเล่าใหม่ได้เก่งที่สุด ทั้งเสื้อผ้า เพลง หรือแม้แต่คาเฟ่สิ่งที่เคยเป็นของธรรมดาถูกรีแพ็กเกจให้ทันสมัยและกลายเป็นเทรนด์โลกได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง แฟชั่นสตรีทหรือขนมแบบดั้งเดิมที่ถูกขายใหม่ในแพ็กเกจมินิมอลเกาหลีทำให้ของเก่าดูไม่แก่ แต่คูลขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะหยุดอยู่ที่โซล เพราะวัฒนธรรมเกาหลีคือการเชื่อมโยงกันทั้งประเทศ เป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้วันสุดท้ายของทริปแล้ว อยากถามความรู้สึกหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเที่ยวเกาหลีครั้งนี้พี่ดาว หลังจากที่ไม่ได้มาหลายปีมาก อืม ๆ ก็มันเปลี่ยนแปลงไปมากจริง ๆ จริง ๆ แล้วแบบเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มานานแล้ว ก็ต้องมาดูนะ ว่าตอนเนี้ยเขาไปถึงไหนแล้วเขามีอะไรที่แบบมันไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันต่างจากที่เราคิดไว้ในตอนแรกบ้างไหม มันเปลี่ยนไปเยอะ เรารู้สึกว่ามันมีเทรนด์ใหม่ๆ มีอะไรอัปเดตใหม่ อืม ๆ มีศิลปะที่เราสามารถแบบมองเห็นได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านรวงผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อืม ครั้งนี้ที่แตกต่างก็คือแบบเราได้ไปย่านต่างๆ เยอะมากจากเมื่อก่อนที่เราได้ไปเลย เราชอบอะไรที่สุด เนี่ยแหละย่านต่างๆนี่แหละ เพราะเรารู้สึกว่าแต่ละย่านเนี่ยมีความแตกต่างกัน อ่าฮะ มันไม่เหมือนกันมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางย่านก็คนเป็นแบบนี้ร้านเป็นสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้รวมถึงทั้งร้านอาหารที่เราไปบางโซนก็เป็น traditional เนาะ ใช่ บางโซนก็แบบเป็นกุ๊กกิ๊กน่ารักแล้วก็แบบ ทันสมัยไปเลย วัยรุ่นแบบ อ่า อาร์ตโมเดิร์นคืออย่างเราไปกินขนมร้านหนึ่งนะโอ้โหแบ อื บ ม คือมันก็เป็นความเป็นศิลปะของเขาจริงๆเลยนะคะ โอ แล้ว เค ก็แต่ว่า attraction อื่นๆ ก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยสำหรับคนที่อยากไปก็เที่ยวได้จริงๆนี่คือเรามากัน 4-5 วันนี้ไม่พอ แต่ว่า นะ ไปแบบครบรถเลยไหมใน 4-5 วันนี้ แต่ว่ายังไม่พอ ใช่ นะ ยังไม่พอ โอเค จริงๆในโซลนี่โอ้โหอยู่กันได้เป็นอาทิตย์อะ เออ นะเพราะว่าเขามีอาหารหลากหลายที่เรายังไม่ได้ชิมเลย อืม ขนมหลากหลายที่เรายังไม่ได้กินเลยอ่ะ อีกเยอะอีกเยอะ เรายังไม่ได้กินเลยแล้วก็ยังมีอาหารฟิวชั่นต่างๆ ด้วยที่แบบมันก็ต้องมาลองมาทานอะไรอย่าง โอ เงี้ เค ย ยังมีแหล่งช้อปปิ้งที่ แอ ยัง ง ไม่ได้ ช้อป ไป ปิ้งที่ยังซื้อไม่ครบโอ โอเค ลิฟยังที่ไป เดี๋ยวไปต่อ 4 ครั้งไม่พอใช่ไหม 4 ครั้งไม่พอโอลิฟยังคือเจอกี่ที่คือเข้าทุกที่ เข้าไปเช็คหน่อยมันมีอะไร อ่า เหมือนไม่เหมือนร้านเมื่อกี้หรือเปล่า ไปตรวจตลาด ไปตรวจตลาดอีกรอบหนึ่งซึ่งจริงๆมันเหมือนกัน โอเค แต่เราก็อยากจะซื้อขึ้นเรื่อยๆ โอเค เออ อ่ะได้ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะฮะ ค่ะ ขอบคุณครับอ่ะพี่เมย์บ้างค่ะ พี่เมย์ถามหน่อยว่ามาเกาหลีรอบนี้รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่าก็เต็มไปด้วยenergy ที่ดี มันก็มี อืม vibe ที่มันแตกต่างจากที่เคยคิดเอาไว้ อืม และที่เคยมาในอดีต ก็คืออ ม มีความต่างจากญี่ปุ่น คือยังมีความเป็น high tech ยังมีเรื่องของ cultural rich เหมือนกัน อืม แต่มันเหมือนเกาหลีมันมีความกระฉับกระเฉงแบบ lively มากกว่า แล้วอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราชอบ
ที่สุดจากที่เรามาในรอบนี้ แน่นอนค่ะ โอลิฟยัง ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลย รอ อะ นค่ะ จริงๆเราคือชอบเหมือนกับว่าชอบความผสมผสานของเขา คิดว่าเขาเจอเบรนได้ดีมาก ระหว่างเอาเวสเทิร์นอีสเทิร์นเทคโนโลยีกับความโลโก้ของเขาเอามารวมกันค่ะอินทิเกรตกันได้ดีมาก โอเค ขอบคุณค่ะ ถ้ามาอีก ค่ะ อยากมาเที่ยวแนวแบบนี้อีกไหมหรือว่าอยากไปลองดูอะไรเพิ่มเติมอีกในเกาหลี อยากลองอาหารนะคะที่มีความหลากหลายค่ะเพราะเป็นฟู้ดดี้ โอเค ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่ถ้าเราจะพาใครมาเที่ยวเราสามารถเล่าได้หลายเรื่องเลย แต่ทั้งหมดถูกเชื่อมโยงกันด้วยแก่นเพียงแก่นเดียว นั่นก็คือวัฒนธรรมที่มีรากฐานมั่นคง เติมเต็มด้วยรสชาติของชีวิต สร้างเทรนด์เชื่อมผู้คน และส่งออกความฝันไปทั่วโลก เพราะที่นี่คือประเทศเกาหลี